เพื่อนๆหลายคนคงคุ้นเคยกับภาพศาลาที่อยู่ข้างทาง โดยเฉพาะตามต่างจังหวัดที่ใช้เป็นที่รอรถโดยสารหรือเป็นที่พักของชาวบ้านที่สัญจรไปมาอยู่แถวนั้นในตอนกลางวันก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวแต่เวลากลางคืนบางทีก็แอบดูหลอนๆเหมือนกันนะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นกับศาลาข้างทางแห่งหนึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับวันนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณบอยกับเรื่องศาลาหลอนข้างทางศาลาคือสิ่งก่อสร้างแบบไทยๆที่มีรูปทรงง่ายๆมีหลังคาคลุมยกพื้นสูงจากพื้นดินและมีเสาเรียงรายทั้ง4มุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่มีฝากั้นคงเป็นที่รู้จักเคยเห็นจนชินตาสำหรับคนไทยผมยังฝังใจไม่ลืมสำหรับเหตุการณ์สยดสยองขวัญสั่นประสาทซึ่งเกิดขึ้นกับตัวผมเองที่ศาลาแห่งหนึ่งริมทางลูกรังทางเข้าหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อนแต่ประสบการณ์สยองในครั้งนั้นมันทำให้ผมกลัวศาลาจับจิตจับใจแม้เวลาผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังลืมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นลงไม่ได้จริงๆศาลาที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ตั้งอยู่หน้าทางเข้าของหมู่บ้านของผมเองอยู่ระหว่างโค้งหักศอกก่อนถึงทางเข้าตัวหมู่บ้านเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผมจำความได้ก็เห็นศาลาหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่มานานแล้วตรงข้างกับศาลามีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งมะม่วงต้นนี้ลูกดกมากสมัยเด็กๆผมกับพรรคพวกวัยไล่เลี่ยกันมักจะเที่ยวมาขึ้นมะม่วงกินกันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพวกผมรวมถึงชาวบ้านผู้ใหญ่อีกหลายคนก็ต่างพากันขยาดบริเวณที่ตั้งศาลาแห่งนี้และต้นมะม่วงนั้นเนื่องจากมีคนในหมู่บ้านติดกันดันมาผูกคอตายที่ต้นมะม่วงตรงข้ามศาลาหลังจากนั้นมาบริเวณที่ตั้งศาลาแห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่น่ากลัวมีผู้คนยืนยันว่ามีผีมันมักจะมาหลอกผู้คนเวลาเดินผ่านไปผ่านมาจนชาวบ้านกลัวในการเดินผ่านหรือว่านั่งพักผ่อนที่ศาลาผีสิงหลังนี้อีกเหตุการณ์ผ่านไปหลายปีครอบครัวผมย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพจนผมเติบโตเป็นหนุ่มและเมื่อวันหนึ่งผมได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดก็ให้รู้สึกยินดีปรีดาไม่น้อยเพราะอยากรู้ว่านับตั้งแต่ที่ผมออกมาถึงจนทุกวันนี้หมู่บ้านที่ผมเคยอยู่จะมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากครับถนนหนทางกลายเป็นถนนลาดยางเรียบไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนสมัยผมที่เป็นเด็กๆตรงจุดที่ตั้งศาลาก็ยังเป็นทางโค้งหักศอกเหมือนเดิมแต่ว่าต้นมะม่วงต้นใหญ่นั้นหายไปแล้วที่น่าแปลกก็คือผู้คนในหมู่บ้านก็ยังล่ำลือว่าศาลาแห่งนี้มีผีอยู่เหมือนเดิมคนที่เคยเจอมากับตัวเองบอกว่าวันดีคืนดีมักจะมีเหตุการณ์แปลกๆปรากฏให้เห็นอยู่เสมอซึ่งผมเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคิดว่าพวกผู้ใหญ่เขาตั้งใจหลอกให้เด็กกลัวซะมากกว่าแต่ในที่สุดแล้วผมก็ต้องเชื่อและเชื่ออย่างสนิทใจด้วยเพราะเหตุการณ์นี้เองวันนั้นเวลาโพเพใกล้จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้วผมมีธุระไปหาเพื่อนเก่าซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ในวัดประจำหมู่บ้านซึ่งต้องเดินผ่านศาลาหลังนี้ไปเกือบอีก2 กิโลเมตรตัวผมเองนั้นก็เดินไปเรื่อยๆพร้อมกันนั้นก็คิดถึงเรื่องในสมัยวัยเด็กจนกระทั่งจะผ่านศาลาแห่งนี้รู้สึกนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเล่นอยู่กับเพื่อนเก่าๆเลยถือโอกาสขึ้นไปพักบนศาลาสักครู่รู้สึกว่าศาลาแห่งนี้มันเล็กกว่าสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กที่มาเล่นอยู่แถวนี้ผมก็นั่งครึ่งนอนครึ่งเอกเขนกอยู่บนศาลาแห่งนั้นโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว
ทันใดนั้นเองก็มีเด็กผู้ชายเล็กๆ 3-4 คนคาดคะเนอายุน่าจะไม่ถึง10 ขวบมาจากไหนก็ไม่ทราบมองเห็นไม่ชัดมาวิ่งเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานรอบๆศาลาผมไม่รู้ว่าเด็กพวกนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใครวิ่งกันให้เกลียวเอะอะเอตโลส่งเสียงเกี้ยวจ้าวด้วยความสนุกสนานและเพราะเสียงเอะอะอึกระทึกคึกโครมนั่นเองทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดในใจรำคาญกับเสียงหัวเราะของเด็กๆจนชักโมโหขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็พยายามไม่ใส่ใจจนกระทั่งความอดทนของผมหมดไปในทันทีเมื่อเจ้าเด็กคนหนึ่งมันวิ่งพรวดพลาดเข้ามาหาแล้วเอามือข้างหนึ่งมาตีลงบนศีรษะของผมจากนั้นก็หัวเราะกันด้วยความสนุกสนานแล้วก็วิ่งหนีไปผมโกรธจนหน้าเขียวร้องตวาดดุด่าเด็กทำนองไร้มารยาทเหล่านั้นไปในทันทีให้เลิกเล่นหรือว่ากลับไปเล่นที่อื่นเลยได้ผลครับยังไม่ทันสิ้นเสียงหยุดตวาดด้วยความโกรธจนสุดระงับของผมเลยเจ้าเด็กคึกขนองเหล่านั้นก็หยุดเล่นลงในทันทีและทันใดนั้นเองปรากฏว่าพวกเด็กเดินก้มหน้าทำหน้าซึมเข้ามาในศาลาพร้อมๆกันทั้งหมดทุกคนเดินตรงไปที่ต้นเสาต้นหนึ่งของศาลาแล้วก็เดินตรงหายเข้าไปในต้นเสาทันทีทันใดนั้นเองผมถึงกับช็อกนั่งตกตะลึงพึงเพริดกับภาพเบื้องหน้าที่เห็นอยู่แต่ยังไม่ทันที่ผมจะหายจากอาการตกตะลึงพริบตาเดียวเจ้าเด็กพวกนั้นก็โผล่กันออกมาจากเสาบ้างจากขื่อบ้างจากใต้ศาลาบ้างซึ่งเป็นไม้กระดานเก่าๆค่ำครึแล้วก็มีอีกคนหนึ่งวิ่งมาจากไหนไม่ทราบตรงมาที่ศาลาพอเด็กคนนั้นวิ่งมาถึงก็วิ่งขึ้นไปบนเสาแล้วก็วิ่งไปบนหลังคาแล้วก็วิ่งกลับลงมาวนไปวนมาอยู่แบบนี้ 3-4 รอบภาพที่เห็นทั้งหมดนั้นเด็กทุกคนต่างมีบาดแผลชะกันตามร่างกายเลือดเลอะเต็มตัวไปหมดแต่กำลังเล่นกันด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะของเด็กๆดังสนั่นทั้งศาลาทีเดียวสิ่งที่ผมทำได้อย่างเดียวก็คือแหกปากร้องช่วยด้วยแล้วก็สลบลงไม่รู้สึกรับรู้อะไรอีกเลยจนกระทั่งได้ยินเสียงคนหลายคนเสียงปลุกเรียกและเขย่าตัวให้ได้สติกลับคืนขณะที่ผมเริ่มรู้สึกตัวรู้ว่าตัวเองนอนอยู่ข้างล่างข้างๆของศาลานั่นเองผู้คนที่มาปลุกผมเหล่านั้นก็คือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกำลังจะเดินทางเข้าหมู่บ้านนั่นเองล่ะครับผมตื่นมาท่ามกลางสภาพของศาลาที่มีลักษณะพังยับเยินจนผิดรูปผิดร่างแตกต่างจากสภาพศาลาหลังเดิมที่ผมเห็นแล้วเดินขึ้นไปนั่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนพยุงผมเดินกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมๆกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้ประมาณ3 เดือนได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยมีรถ2 แถวรับส่งนักเรียนคันหนึ่งคนขับเมาเลยขับมาด้วยความเร็วสูงพอมาถึงโค้งบริเวณที่ตั้งของศาลาซึ่งเป็นโค้งหักศอกรถก็เสียหลักพุ่งชนเข้ากับศาลาไปอย่างแรงๆส่งผลให้เด็กนักเรียนที่นั่งมาในรถเสียชีวิตทันทีจำนวนหลายศพอยู่ตั้งแต่นั้นมาผมไม่ยอมไปนั่งที่ศาลาใดๆหรือว่าที่ไหนอีกเลยเป็นโรคกลัวศาลาข้างทางไปเลยครับเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณคุณบอยกับเรื่องศาลาหลอนข้างทางเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วหลอนเลยไหมครับสำหรับบ้านใครที่มีศาลาริมทางแบบนี้และมีประวัติที่น่ากลัวก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างได้นะครับหรือจะส่งมาเป็นอีเมลเพื่อถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ